สำหรับพม่าคือประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับไทยเรามากๆแต่แปลกตรงที่หลายคนนะครับกลับแทบไม่รู้เลยว่าชีวิตของคนที่นั่นเป็นยังไงบางคนเนี่ยอาจจะยังติดภาพจำว่าพม่าเป็นประเทศเก่าๆล้าหลังหรือแตกต่างจากเราไปหมดแต่ความจริงแล้วนะครับประเทศนี้เนี่ยหลายอย่างที่นั่นก็น่าทึ่งน่าสนใจและน่าประหลาดใจบางเรื่องอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องมองพม่าเปลี่ยนไปเลยก็ได้ตั้งแต่ผู้ชายที่ใส่สโลงเดินกันทั่วเมืองร้านน้ำชาที่กลายเป็นศูนย์รวมของชีวิตผู้คนไปจนถึงวัฒนธรรมบางอย่างที่คนไทยอย่างเรานะครับแทบไม่เคยเห็นมาก่อนและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่คุณต้องเจอถ้าลองไปประเทศพม่าสักครั้งบางเรื่องนะครับอาจจะดูแปลกบางเรื่องอาจจะดูธรรมดาแต่ทั้งหมดนี้ก็คือชีวิตจริงของผู้คนที่นั่นซึ่งสิ่งที่เราต้องเจอในพม่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยถ้าคุณมีโอกาสได้เดินเข้าไปในบางเมืองของพม่าสิ่งแรกที่หลายคนรู้สึกคือเหมือนตัวเองนะครับได้ย้อนเวลากลับไปหลาย10 ปีที่ผ่านมาถนนบางสายนั้นยังเต็มไปด้วยตึกเก่าป้ายร้านค้าแบบดั้งเดิมรถเมล์เก่าๆรวมถึงบรรยากาศที่ช้ากว่าเมืองใหญ่ในหลายประเทศมากในบางพื้นที่นะครับคุณแทบจะไม่เห็นห้างสมัยใหม่หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันในไทยหลายคนที่เคยไปพม่าถึงกับบอกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนประเทศไทยในช่วงยุค 90 จริงๆแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าบางอย่างนะครับจะดูเก่าไปหรือดูเหมือนเวลานั้นหยุดเดินผู้คนที่นั่นกลับยังใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายร้านน้ำชายังเต็มไปด้วยผู้คนมากมายตลาดสดก็ยังคึกคักตั้งแต่เช้าเด็กๆยังวิ่งเล่นอยู่ตามถนนซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทันสมัยที่สุดแต่มันกลับมีบรรยากาศบางอย่างที่หลายประเทศเริ่มหายไปแล้วและนั่นนะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าพม่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนที่ไหนในโลกหลายคนอาจจะติดภาพจำว่าวัยรุ่นในพม่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหรือแตกต่างจากคนรุ่นใหม่ในประเทศอื่นแต่ความจริงแล้วนะครับวัยรุ่นพม่าหลายคนใช้ชีวิตแบบไม่ต่างจากวัยรุ่นไทยเลยพวกเขาเล่น TikTok ฟังเพลงเกาหลีแต่งตัวตามแฟชั่นเข้าคาเฟ่และใช้โซเชียลมีเดียกันแทบทุกวันในบางเมืองใหญ่ของพม่าคุณจะเห็นวัยรุ่นจำนวนมากนะครับที่แต่งตัวทันสมัยถ่ายรูปคาเฟ่เดินตามห้างเหมือนกับเมืองใหญ่ทั่วไปบางคนพูดภาษาอังกฤษได้ดีบางคนติดตามวัฒนธรรมต่างประเทศตลอดเวลาและสิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าประเทศจะผ่านปัญหามามากมายหลายอย่างแต่คนรุ่นใหม่ของพม่าก็ยังมีชีวิตตามปกติพวกเขามีความฝันและมองหาอนาคตที่ดีเหมือนกับวัยรุ่นทุกประเทศบนโลกซึ่งมันเลยทำให้หลายคนนะครับที่เคยไปพม่ารู้สึกว่าภาพจำเก่าๆที่เคยคิดกับประเทศนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอีกต่อไปถ้าคุณได้ลองเดินเข้าไปในตลาดของประเทศพม่านะครับคุณอาจจะเจอของบางอย่างที่คนไทยหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่อาหารพื้นเมืองหน้าตาแปลกๆใบชาหมักที่เอาไว้กินจริงๆไปจนถึงเครื่องเทศสมุนไพรและขนมท้องถิ่นที่มีกลิ่นกับรสชาติไม่เหมือนบ้านเราเลยบางตลาดนั้นยังขายของแบบดั้งเดิมมากๆทั้งปลาแห้งของป่าหรือสินค้าพื้นบ้านที่ยังทำด้วยมือและอีกอย่างที่หลายคนสังเกตก็คือตลาดในพม่านะครับยังคงเต็มไปด้วยชีวิตแม่ค้าหลายคนยังนั่งขายของกับพื้นใช้ตาช่างแบบเก่าหรือห่อของด้วยกระดาษแทนถุงพลาสติกซึ่งมันอาจจะไม่ได้ดูทันสมัยมากแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆของผู้คนและในบางครั้งนะครับแค่การเดินเข้าตลาดในพม่ามันก็อาจจะเหมือนกับว่าเราได้เปิดโลกอีกแบบหนึ่งเลยก็เป็นได้สำหรับคนไทยหลายคนประเทศไทยอาจจะเป็นแค่สถานที่ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันแต่สำหรับคนพม่าจำนวนมากประเทศไทยนั้นกลับกลายเป็นประเทศแห่งโอกาสหลายคนนั้นฝันอยากจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะค่าแรงสูงกว่าโอกาสในการหาเงินที่ดีกว่ารวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในบางด้านนี่นะครับจึงเป็นเหตุผลที่เรามักจะเห็นแรงงานชาวพม่าอยู่ในหลายจังหวัดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแรงงานก่อสร้างแรงงานร้านอาหารโรงงานหรือแรงงานทั่วไปแต่เบื้องหลังของเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวบางคนต้องเดินทางไกลและบางคนก็ต้องยอมทำงานหนักหลายปีเพื่อที่จะส่งเงินกลับไปให้คนที่บ้านและสิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าหลายคนนะครับจะมองประเทศไทยเป็นความหวังแต่คนพม่าหลายคนก็ยังคงรักบ้านเกิดของตัวเองมากพวกเขาแค่อยากจะมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นอยากจะมีอนาคตที่ดีกว่าและนั่นนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าไม่ว่าคนจะเกิดที่ประเทศไหนสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต่างมีความฝันไม่ต่างกันถ้าพูดถึงอาหารพม่าหลายคนนะครับอาจจะนึกถึงแค่เมนูคล้ายอาหารไทยแต่ความจริงแล้วอาหารของพม่าหลายอย่างมีหน้าตาและรสชาติที่แตกต่างจากที่คนไทยคุ้นเคยพอสมควรบางเมนูนะครับใช้เครื่องเทศที่เข้มข้นมากบางอย่างมีกลิ่นแรงและบางจานก็ใช้น้ำมันเยอะกว่าที่หลายคนคิดหนึ่งในอาหารที่นักท่องเที่ยวพูดถึงบ่อยมากนะครับก็คือใบชาหมักที่คนพม่านั้นนำมากินเป็นสลัดจริงๆ
รวมไปถึงอาหารพื้นเมืองอีกหลายอย่างที่อาจจะดูแปลกในตอนแรกแต่คนพม่านะครับกลับกินกันเป็นเรื่องปกติมานานแล้วและสิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าอาหารบางอย่างจะดูแตกต่างแต่มันก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมรวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศนี้ได้ดีมากบางเมนูนะครับเกิดขึ้นจากการผสมวัฒนธรรมทั้งอินเดียจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าด้วยกันจนมันกลายเป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและสำหรับหลายคนนะครับการได้ลองอาหารพม่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่น่าจดจำที่สุดของการเดินทางเลยก็ได้ถ้าคุณเดินอยู่ในบางเมืองของพม่าโดยเฉพาะในย่านเมืองเก่าๆคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเมืองยุโรปยุคเก่าเพราะว่าพม่านะครับยังคงมีอาคารสมัยอาณานิคมอังกฤษหลงเหลืออยู่จำนวนมากตึกหลายแห่งนั้นมีหน้าต่างบานสูงระเบียงไม้เก่ารวมไปถึงสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่ดูแตกต่างจากบ้านเราโดยชัดเจนบางอาคารนั้นดูสวยและคลาสสิกแต่บางแห่งนั้นก็เริ่มเก่าสีซีดและถูกปล่อยให้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คืออาคารเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในเขตท่องเที่ยวหลายแห่งยังมีคนอาศัยจริงบางตึกกลายเป็นร้านค้าสำนักงานหรืออพาร์ตเมนต์ธรรมดาและนี่แหละครับมันเลยทำให้บางเมืองในพม่ามีบรรยากาศที่ไม่เหมือนประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเหมือนกับว่าอดีตกับปัจจุบันยังคงปะปนกันในที่เดียวและสำหรับหลายคนที่ได้ไปเห็นเสน่ห์ของเมืองพม่าพวกเขาก็มักจะบอกนะครับว่ามันคือความรู้สึกย้อนยุคแบบนี้นี่เองและถ้าจะมีสิ่งไหนที่นักท่องเที่ยวหลายคนสังเกตเห็นได้ในทันทีในประเทศพม่านั่นก็คือผู้ชายจำนวนมากยังคงใส่สโลงเดินกันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นคนทำงานพ่อค้าหรือแม้แต่คนขับรถคุณนะครับสามารถที่จะเห็นผู้ชายใส่สโลงเดินตามถนนนั่งตามร้านชาหรือเข้าไปทำงานได้ตามปกติเลยสโลงของพม่านะครับหรือที่หลายคนเรียกว่าลองยีถือว่าเป็นชุดประจำชาติที่คนยังนิยมใส่กันอยู่มากเพราะว่ามันใส่สบายอากาศถ่ายเทและเหมาะกับอากาศร้อนซึ่งบางคนนะครับก็ยังมีเทคนิคผูกสโลงที่เร็วมากจนแทบใช้เวลาในไม่กี่วินาทีและสิ่งที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าโลกเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปมากแล้วแต่คนพม่าหลายคนก็ยังคงรักษาการแต่งตัวแบบดั้งเดิมนี้เอาไว้มันเลยกลายเป็นภาพที่ทำให้พม่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนประเทศอื่นและสำหรับนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับแค่เห็นผู้ชายใส่สโลงเดินเต็มเมืองก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าตัวเองนั้นมาถึงประเทศพม่าแล้วถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีวัดวาอารามที่สวยงามอยู่เป็นจำนวนมากแต่ถ้าเราได้เห็นเจดีย์ของพม่าด้วยตาตัวเองหลายคนนะครับก็อาจจะอดตกใจไม่ได้เพราะว่าพม่าคือหนึ่งในประเทศที่มีเจดีย์จำนวนมากที่สุดในโลกและหลายแห่งก็มีขนาดที่ใหญ่และสูงรวมไปถึงการปิดทองจนทั้งองค์นะครับส่องแสงเป็นสีทองอร่ามโดยเฉพาะในช่วงเย็นหรือเวลาพระอาทิตย์ตกภาพของเจดีย์สีทองที่สะท้อนแสงทำให้หลายคนบอกว่ามันสวยเหมือนฉากในภาพยนตร์เลยจริงๆซึ่งสำหรับคนพม่าแล้วนะครับเจดีย์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือศูนย์กลางของศรัทธาและชีวิตของผู้คนซึ่งคุณจะสามารถเห็นคนพม่าจำนวนมากเดินเข้าวัดสวดมนต์ถวายดอกไม้หรือมานั่งเงียบๆตั้งแต่เช้าจนค่ำและสิ่งที่น่าสนใจก็คือต่อให้ประเทศนะครับจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ความศรัทธาของผู้คนที่นี่ก็ยังคงแข็งแกร่งมากจนในบางครั้งแค่เราได้ไปยืนอยู่หน้าเจดีย์ใหญ่ๆของพม่าก็อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกถึงพลังบางอย่างได้จริงๆถ้าคุณเดินอยู่ในพม่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้แทบทุกหัวมุมถนนนั่นก็คือร้านขายน้ำชาโดยร้านขายน้ำชาในพม่านะครับไม่ได้เป็นแค่ร้านสำหรับนั่งดื่มชาเท่านั้นแต่มันคือสถานที่ที่ผู้คนใช้ชีวิตกันจริงๆตั้งแต่ตอนเช้าคุณเนี่ยจะเห็นคนมานั่งกินอาหารอ่านหนังสือพิมพ์คุยเรื่องงานหรือบางครั้งก็พบปะกับเพื่อนฝูงกันที่นี่ซึ่งบางร้านนะครับก็เต็มไปด้วยคนทุกวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานไปจนถึงวัยสูงอายุโดยเมนูยอดฮิตที่นี่นะครับก็มักจะเป็นชาใส่นมขนมปังหรืออาหารพื้นเมืองง่ายๆที่กินกันได้ทุกวันและถึงแม้ว่าโลกนะครับจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนร้านขายน้ำชาก็ยังคงเป็นเหมือนหัวใจของชุมชนในหลายพื้นที่ของพม่าซึ่งบางคนเนี่ยนั่งวันละหลายชั่วโมงบางคนใช้เป็นที่พักผ่อนหลังเลิกงานและแน่นอนว่ามันเลยทำให้ร้านน้ำชาในพม่ามีบรรยากาศที่แตกต่างจากคาเฟ่ทั่วไปมากเพราะสำหรับคนพม่าหลายคนแล้วที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจริงๆอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยสัมผัสได้ทันทีเมื่อไปพม่าก็คือความศรัทธาในศาสนาของผู้คนที่นี่สำหรับคนพม่าจำนวนมากศาสนาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของวันสำคัญหรือว่าการเข้าวัดเป็นครั้งคราวแ
แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันจริงๆซึ่งคุณนะครับอาจจะเห็นผู้คนตื่นเช้ามาใส่บาตรเดินเข้าวัดหลังเลิกงานหรือแวะสวดมนต์ระหว่างวันเป็นเรื่องปกติโดยในหลายเมืองเสียงสวดมนต์จากวัดหรือภาพของผู้คนที่กำลังกราบไหว้เจดีย์เป็นสิ่งที่เห็นได้แทบทุกวันและมันไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้นแม้แต่วัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่จำนวนมากก็ยังคงให้ความสำคัญกับศาสนาอยู่มากบางคนนะครับเชื่อว่าการทำบุญคือสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นบางคนก็มองว่ามันคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากซึ่งสิ่งนี้นะครับมันเลยทำให้บรรยากาศในพม่าเนี่ยมีความสงบและความศรัทธาบางอย่างที่หลายคนสามารถสัมผัสได้จริงและสำหรับนักท่องเที่ยวหลายคนเองนะครับนี่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของพม่าที่ทำให้ประเทศนี้แตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจนและทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่คุณต้องเจอเมื่อเดินทางไปประเทศพม่าหลายอย่างนะครับอาจจะดูแตกต่างจากประเทศไทยบางอย่างทำให้เราเนี่ยรู้สึกแปลกตาแต่เมื่อมองลงไปลึกจริงๆคุณจะเห็นว่าผู้คนที่นั่นก็ใช้ชีวิตมีความฝันมีครอบครัวและมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจไม่ต่างจากเราพม่าเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่หลายคนไม่เคยพูดถึงมากนักแต่สำหรับคนที่เคยไปสัมผัสด้วยตัวเองหลายคนนะครับกลับบอกเหมือนกันว่าที่นี่เนี่ยเป็นประเทศที่มีเสน่ห์บางอย่างที่อธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ยากมากซึ่งบางทีแล้วการเดินทางที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่การไปสถานที่ที่หรูหราที่สุดแต่อาจจะเป็นการได้เห็นชีวิตของผู้คนในอีกมุมหนึ่งของโลกก็ได้โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ